10 คำถามพิสูจน์พลังบำบัดสัตว์เลี้ยง หมอที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่คน ความไม่รู้รอบตัวทางการแพทย์ จากหมอบ้านเกมควิซเริ่มกันเลยนะครับกับข้อที่ 1 การนั่งดูปลาว่ายน้ำในตู้ปลาเพียงกี่นาที ช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจและความดันได้ A 5 นาที B 10 นาที C 20 นาที หรือว่าจะเป็นข้อ D 30 นาทีคำตอบคือข้อ B 10 นาทีก็ลดความดันได้ การดูตู้ปลาไม่ใช่แค่ความเพลิดเพลิน แต่การเคลื่อนไหวที่เป็นจังหวะของปลา และสีสันของตู้ปลา ส่งผลโดยตรงต่อประสาทพาราซิมพาเทติกทำให้ผ่อนคลาย การเต้นของหัวใจและความดันลดลง ข้อนี้สำหรับสายออกกำลังกาย ข้อ 2 ผลวิจัยพบว่าเจ้าของสุนัขมีโอกาสบรรลุเป้าหมายการออกกำลังกายต่อสัปดาห์มากกว่าคนทั่วไปกี่เท่า ข้อ A 1.5 เท่า ข้อ B 2.2 เท่า ข้อ C 3.4 เท่า หรือเป็นข้อ D 5.0 เท่าคำตอบคือ C มากกว่าถึง 3.4 เท่า หลายคนคิดว่าแค่มีสุนัขในบ้านก็สุขภาพดีแล้ว แต่ความจริงคือแรงจูงใจทางสังคมจากการต้องพาสุนัขไปเดินทำให้เจ้าของออกกำลังกายได้สม่ำเสมอและนานกว่าคนเดินคนเดียวอย่างมีนัยสำคัญแข็งแรงขึ้นแน่นอนต่อเลยนะคะข้อ 3 การฟังเสียงนกร้องในธรรมชาติช่วยลดสภาวะทางจิตด้านใดได้ดีที่สุด A อาการหิวบ่อย B ความรู้สึกหวาดระแวงและวิตกกังวล C อาการง่วงนอนระหว่างวัน หรือ D ความจำเสื่อมระยะสั้นคำตอบคือ B ลดความรู้สึกหวาดระแวงและวิตกกังวลได้ เสียงนกร้องถูกบันทึกในสมองส่วนดึกดำบรรพ์ว่าเป็นสัญญาณของความปลอดภัยเพราะนกจะร้องเมื่อไม่หนีผู้ล่าการฟังเสียงนกจึงช่วยลดระดับความเครียดได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายลดความรู้สึกหวาดระแวงและวิตกกังวลพร้อมแล้วไปกันต่อข้อ 4 จากงานวิจัยที่ยาวนานกว่า 70 ปีในกลุ่มคนที่เลี้ยงสุนัขพบว่าคนที่เลี้ยงสุนัขมีโอกาสเสียชีวิตจากโรคหัวใจน้อยกว่าคนทั่วไปกี่เปอร์เซ็นต์ A 10% B 21% C 31% หรือข้อ D 45% คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C 31% ค่ะการเลี้ยงสุนัขมีโอกาสเสียชีวิตจากโรคหัวใจน้อยกว่าคนไม่เลี้ยงเพราะสุนัขช่วยลดปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดทำให้ความดันโลหิตไม่พุ่งสูงเวลาเจอเรื่องตกใจส่งผลให้หัวใจทำงานหนักน้อยลงในระยะยาวเก่งมากครับไปกันต่อกับข้อที่ 5 การดูรูปลูกสัตว์ที่น่ารักเช่นลูกหมาลูกแมวช่วยส่งผลดีต่อเรื่องใดในการทำงาน A ทำให้พิมพ์เร็วขึ้น B เพิ่มสมาธิและความละเอียดรอบคอบ C เพิ่มความคิดสร้างสรรค์หรือ D ลดความอยากอาหารข้อไหนเอ่ยเดาถูกใช่ไหมครับ B เพิ่มสมาธิและความละเอียดรอบคอบการดูรูปสัตว์ที่น่ารักช่วยเพิ่มสมาธิและความระมัดระวังในการทำงานให้สูงขึ้นจริงสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อเราเห็นสิ่งน่ารักสมองจะกระตุ้นสัญชาตญาณการดูแลซึ่งทำให้เรากลายเป็นคนที่ระมัดระวังและจดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมสุดยอดจริงๆมาถึงครึ่งทางแล้วครับผมข้อที่ 6 เด็กที่โตมากับสัตว์เลี้ยงที่มีขนเช่นสุนัขหรือแมวมีโอกาสเป็นโรคภูมิแพ้น้อยลงเท่าไหร่ A แทบไม่ช่วยเลย B ลดลง 10% C ลดลง 33% ถึง 50% หรือจะเป็นข้อดีเพิ่มโอกาสเป็นภูมิแพ้มากขึ้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C โอกาสเป็นโรคภูมิแพ้ลดลง 33% ถึง 50% หลายคนคิดว่าควรแยกเด็กออกจากสัตว์เพื่อกันภูมิแพ้แต่ความจริงก็คือการได้รับแบคทีเรียและสะเก็ดผิวหนังจากสัตว์ตั้งแต่ขวบปีแรกช่วยฝึกระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและไม่ไวต่อสิ่งกระตุ้นตามมาเลยค่ะกับข้อที่ 7
ตามองตาสายตามาจ้องมองกัน ถามว่าการสบตากับสุนัขฮอร์โมนชนิดใดที่พุ่งสูงขึ้นทั้งในคนและสุนัขเมื่อจ้องตากัน A. อะดรีนาลีนความตื่นเต้น B. คอร์ติซอลความเครียด C. ออกซิโทซินฮอร์โมนความรักผูกพันหรือจะเป็นข้อ D. เมลาโทนินการนอนหลับคำตอบที่ถูกต้องคือ I love you ข้อ C. ออกซิโทซินฮอร์โมนความรักความผูกพันเมื่อจ้องตากันออกซิโทซินฮอร์โมนความรักและความผูกพันจะพุ่งสูงขึ้นทั้งในคนและสุนัขนี่คือกลไกเดียวกับที่เกิดขึ้นระหว่างแม่และทารกเป็นวงจรความสุขที่ทำให้มนุษย์และสุนัขผูกพันกันในระดับชีวภาพเลิฟนะจุ๊บจุ๊บข้อที่ 8 เลยนะคะทุกคนถามว่าการลูบคลำสัตว์ตัวเล็กที่มีขนนุ่มเช่นกระต่ายหรือหนูแฮมสเตอร์ช่วยลดฮอร์โมนความเครียดได้รวดเร็วเพราะเหตุใด A. เพราะมันตัวเล็กกว่าเรา B. เพราะการสัมผัสพื้นผิวที่อ่อนนุ่มกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง C. เพราะสัตว์เหล่านี้ไม่ส่งเสียงดังหรือ D. เพราะกลิ่นของสัตว์เหล่านี้ข้อไหนเอ่ยตอบได้ไหมคะคำตอบคือข้อ B เพราะการสัมผัสพื้นผิวที่อ่อนนุ่มจะกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้ลดฮอร์โมนความเครียดได้อย่างรวดเร็วดีจริงๆค่ะการสัมผัสกับขนนุ่มๆเช่นกระต่ายหรือหนูแฮมสเตอร์เนื่องจากมีการส่งสัญญาณไปที่สมองส่วนไฮโปทาลามัสเพื่อยับยั้งการหลั่งคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดได้เร็วกว่าการมองเห็นเพียงอย่างเดียวหายเครียดเลยค่ะ มาถึงข้อรองสุดท้ายแล้วทุกคน ข้อนี้เกี่ยวกับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ ข้อที่ 9 การวางตู้ปลาในห้องกินข้าวของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ช่วยให้ผู้ป่วยทานอาหารได้มากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ A 5% B 12% C 21% หรือข้อ D 50% ข้อไหนดีนะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C ผู้ป่วยทานอาหารได้มากขึ้น 21% เจริญอาหารเลยครับ จากการศึกษาพบว่าผู้ป่วยอัลไซเมอร์มักมีอาการหงุดหงิดและลืมทานอาหารแต่แสงและสีสันของตู้ปลาช่วยดึงดูดสมาธิและลดความก้าวร้าวทำให้พวกเขานั่งทานอาหารได้นานขึ้นและสงบขึ้น ข้อนี้เป็นความรู้ที่ดีสำหรับคนที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงในชีวิตมา ข้อที่ 10 สัตว์ชนิดใดนิยมใช้ในการบำบัดผู้ป่วยโรค PTSD สภาวะจิตใจหลังเจอเหตุการณ์รุนแรงได้ดีที่สุด A เต่า B งู C ม้า หรือว่าจะเป็น D แมงมุม เลือกเลยครับชนิดไหนดีเอ่ยคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C ม้าเป็นสัตว์ที่เหมาะสมที่สุดแต่ทำไมนะ อยากรู้จังเลย การบำบัดด้วยม้าเนื่องจากม้าเป็นสัตว์ที่ไวต่อภาษากายและอารมณ์ของมนุษย์มากการฝึกควบคุมม้าช่วยให้ผู้ป่วยเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ตัวเองและสร้างความมั่นใจใหม่เยี่ยมไปเลยหวังว่าทุกคนคงได้ความรู้และสาระดีๆจากวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่น่าสนใจพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป10 คำถามความไม่รู้ทางการแพทย์จากหมอบ้านเกมควิซ